คะทะเลเดือดช้อนกินช้อนกินนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะหม้อเขาน่ารักตะมุตะมิน่ารักตะมุตะมินะคะหม้อเขาชื่อร้านอะไรคะหูมนฮะหูมนนี่ค่ะกิมจุ่มหูมนกิมจุ่มใส่หมดเลยดีกว่ามั้งใส่หมดเลยอย่างนี้เลยค่ะเอาสไลเดอร์แล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วมาถ้าเดือดก็เสิร์ฟได้แล้วค่ะดูถ้วยแล้วค่ะดูชามก็น่ารักดีไหมคะนึกถึงบ้านเกิดเลยค่ะนึกถึงบ้านเกิดตอนเด็กๆอะค่ะนี่ค่ะนะคะพูดอย่างนี้ดีกว่ามั้งพอแล้วทำได้ตักเลยแม่เดี๋ยวละครึ่งหนึ่งหกเลยละนี่คิดแบบจ้าแม่มากินแล้วเนี่ย ขอถ่ายคลิปหน่อยเขาเป็นยูทูบเบอร์อะไรนะคะ ขอถ่ายคลิปหน่อยเขาเป็นยูทูบเบอร์ร้อนๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะไม่ได้กินเยอะแล้วรีวิวให้เขาถ้าเป็นในบุ๊กมามันก็จะรีวิวให้แหละ
ต้องปลูกอย่างนี้มันถึงมันขายของมันโหดเลื่อนถอดเครื่องแบบ เครื่องแบบมาด้วยเนี่ยคนในเครื่องแบบเป็นคนในเครื่องแบบแล้วเนี่ยในแม่นัวมากเลยเพราะว่าเป็นไข่ของตัว ทำไมถึงเป็นสอง เพิ่ม เนี่ยไม่ชอบเป็นเนี่ยเพียงเนี่ยไอ้พวกมันเป็นวัยรุ่นนะเป็นเด็กๆอยู่เลยแต่มันแต่งเรียนร้องเรียนต้มมันได้ยินกับพืช แม่เด็กนี่มันเข้าในคลิปมันสุดยอดเลยเป็นไงคนนายน้อยอร่อยไหมคะไม่อบน้ำมันไม่อบดูแห้งดูอบกินกำลังร้อนๆวันนี้สายกินมาไม่กล้าอบ
าพ่อมานี่เต็มระบบเลยคนนี้เจ้าของร้านแม่คนนี้เจ้าของร้านผู้หญิงอ่ะพอละมั้งมันนานแล้วอ่ะพอไหมแล้วแต่แม่ไม่กดอยู่ให้ไหมนะเดี๋ยวอันนี้ทับผมถ่ายไว้ได้ไงลูกไม่เหรอทำนิ่งไม่ถ่าย แล้วกดเป็นได้ไง